โอเคนะครับกราบสวัสดีพบกับผมนะครับมิตรนนท์นะครับวันนี้ผมจะมาประจานเด็กนะครับก็เด็กมันหาเรื่องนะครับมันอยากจะโดนข้อหาจริงๆนะก็คือมันน้องคนเนี้ยผมรู้จักพูดง่ายๆผมรู้จักนะผมไม่เคยเกลียนใครนะครับถามเด็กคนที่เคยซื้อขายกับผมได้นะก็น้องเขามันให้ผมมากลางไงก็น้องมันจะซื้อรหัสใช่ปะแต่พอนี้มันบอกว่าเป็นงี้ไงคือเด็กมันหาว่าผมเกลียนมันไงหลักฐานซึ่งหลักฐานมันไม่มีนะหลักฐานไม่มีมันก็บอกผมมาว่ากลุ่มเกลียนแล้วขอถามก่อนเถอะในหลักฐานที่ว่าผมเป็นคนเกลียนในหลักฐานของมันพูดง่ายๆเลยหลักฐานของมันนี่ครับช่องมันก็ผมก็มีอยู่นะครับนี่ผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับก็เดี๋ยวนะครับหาช่องมันก่อนแป๊บนึงครับก็อยู่ไหนวะซึ่งผมเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะก็เด็กมันกวนบาทาผมมากเลยกวนบาทาผมมากอยากหาเรื่องมากเดี๋ยวผมต่อจากนี้เสร็จผมจะต่อสายกับสนนะครับก็คงจะรู้นะจ๊ะว่าสนคืออะไรเนี่ยช่องมันให้ดูให้ดูกันไว้นี่ช่องมันซึ่งเป็นเด็กมากนะเด็กเพิ่งเหอหมอยพูดง่ายเนี่ยนะสวัสดีครับผมวันนี้ผมเราก็จะมาดูก่อนนะครับว่าเขาจะเกรียนนะครับนี่ไงเดี๋ยวพี่รหัสเข้ามาดูได้นะนี่ฮะช่องเขานี่ช่องเขาเขาเกรียนมากครับอันนี้ผมขอถ่ายคลิปไปก่อนนะครับช่องเขาเดี๋ยวผมขอติดเบอร์ไว้ครับพอก่อนนะต่อมาเราก็จะมาประจานมันแค่แบบไปเร็วมากครับก็เราจะต่อสายต่อสายกับทางสนนะคือเราจะต่อสายจริงเราไม่ได้โม้พูดจริงคือตอบจริงทำจริงเริ่มต่อสายกันเลยเอาเฮียเครื่องแม่งแหละเมื่อกี้เอาใหม่เปิดจะดูนะโอเคครับคือผมจะมีบางอย่างแจ้งเหตุแจ้งข่าวให้ทราบครับคือพรุ่งนี้ผมจะไปที่สนนะครับผมจะไปทำเรื่องนะครับก็เรื่องเด็กที่มันพูดอะไรพูดคือละเมิดสิทธิผมเกินไงผมก็จะไปแจ้งความให้ทำการดำเนินความให้ครับครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปนะครับโอเคครับนะก็แจ้งความแล้วเรียบร้อยนะพรุ่งนี้เจอกันนะไอเด็กเหอหมอยพูดง่ายๆผมพูดจริงคลิปนี้ไม่มีแล้วมากก็ต้องขอฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ช่องผมไปให้ไอเด็กหัวเกรียนนั้นดูก็ได้นะผมขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ไปละบายไม่มีอะไรพูดมาก